สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องประชาชนและก็พี่น้องสื่อมวลชนนะครับเข้าสู่การแถลงข่าวของศูนย์เฉพาะกิจบริหารสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาหรือสบทกประจำวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 นะครับในช่วงต้นจะเป็นการแถลงโดยภาษาไทยแล้วก็จะเป็นการสรุปโดยภาษาอังกฤษในภายหลังนะครับSo once again, welcome to the press conference of the Ad Hoc Center of Thailand-Cambodia border situation. We'll give the presentation in Thai first, followed by the English language summary afterwards. ในส่วนของประเด็นแรกที่อยากจะขอชี้แจงให้พี่น้องประชาชนรับทราบครับก็คือในเรื่องของสถานการณ์ในภาพรวมบริเวณชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็ปรากฏในส่วนที่ผ่านมานะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คือทั้งสองฝ่ายก็ยังมีการวางกำลังในพื้นที่ในที่มั่นของตนเองนะครับไม่มีการเคลื่อนไหวที่มีนัยสำคัญครับทั้งนี้ก็มีรายงานว่าทางฝ่ายกัมพูชาครับก็ได้มีการดัดแปลงที่มั่นและมีการเพิ่มเติมกำลังในพื้นที่หลักประกอบไปด้วยปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายช่องโดนเอาช่องขานม้าช่องตาเท่าสัตตโสมและภูผีนะครับโดยมีการเพิ่มเติมกำลังเข้ามาทดแทนกำลังที่สูญเสียในแต่ละพื้นที่ครับเป็นข้อบ่งชี้ได้ว่าทางฝ่ายกัมพูชานั้นได้รับการสูญเสียเป็นจำนวนมากครับประเด็นที่2ก็ในเรื่องของการปฏิบัติต่อเฉลยศึกนะครับซึ่งปรากฏเป็นข่าวมากมายเลยทีเดียวในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับก็อย่างที่ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าในปัจจุบันนั้นเราก็ได้มีการควบคุมตัวเฉลยศึกจำนวน20 นายนะครับแล้วก็ได้ส่งกลับไปแล้ว2 นายเนื่องจากว่า2 นายนั้นได้ป่วยบาดเจ็บแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือป่วยทางจิตนะครับก็คงเหลือในปัจจุบันก็คือเพียง18 นายที่อยู่ในการควบคุมตัวของฝ่ายไทยครับก็อยากจะเรียนให้ทราบว่านะครับอันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชาได้มีการส่งคำร้องไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ OHCHR นะครับโดยกล่าวหาว่าฝ่ายไทยนั้นได้ควบคุมตัวทหารกัมพูชาซึ่งผิดกฎหมายระหว่างประเทศถือว่าเป็นความพยายามที่บิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิงนะครับอันนี้ฝ่ายไทยนั้นประณามในเรื่องของการบิดเบือนข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องนี้นะครับซึ่งอยากจะชี้แจงให้ทุกท่านได้ทราบว่าทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวทั้งหมดเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเฉลยศึกครับคำว่าเฉลยศึกนั้นมีนิยามคำจำกัดความว่าเป็นผู้สังกัดในกองทัพภาคีคู่พิพาทนะครับไทยและกัมพูชาก็ถือว่าเป็นภาคีอนุสัญญาเจนีวาซึ่งมีการบ่งชัดในเรื่องของการปฏิบัติต่อเฉลยศึกครับและอนุสัญญาเจนีวานี้เองก็ได้มีผลบังคับใช้ในประเทศที่มีสงครามหรืออยู่ในสภาวะที่ขัดกันด้วยอาวุธหรืออยู่ในอาร์มคอนฟลิกต์นั่นเองซึ่งทั้งหมดนี้เป็นข้อหรือเป็นเงื่อนไขนะครับที่เราปฏิบัติต่อผู้ที่ถูกควบคุมตัวในฐานะเป็นเฉลยศึกครับการปฏิบัติของฝ่ายไทยต่อเฉลยศึกที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการปฏิบัติโดยมีการเคลื่อนย้ายเฉลยศึกทั้งหมดออกจากพื้นที่ที่เสี่ยงทันทีครับอันนี้เราได้ดำเนินการไปแล้วแล้วก็นอกเหนือจากนั้นสิ่งที่เราได้ดำเนินการก็คือได้จัดให้มีแพทย์ตรวจร่างกายและสุขภาพของเฉลยศึกทันทีครับจากนั้นเราก็ได้มีการช่วยเหลือในการจัดหาอาหารน้ำดื่มเสื้อผ้าอย่างเหมาะสมและเพียงพอได้โดยทั้งนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปแล้วก็เราได้มีการปล่อยตัวผู้บาดเจ็บไปแล้ว2 นายนะครับก็เนื่องจากว่าสภาวะของทั้ง2 นายนั้นสุขภาพไม่ดีพอนะครับทั้งนี้นะครับเมื่อสภาวะของการขัดกันด้วยอาวุธนะครับก็คือสภาวะของการรบนั้นสิ้นสุดลงเนี่ยหน้าที่ของประเทศที่ควบคุมตัวเฉลยศึกต่างๆเหล่านี้ก็จะมีหน้าที่ในเรื่องของการปล่อยตัวกลับประเทศครับซึ่งปัจจุบันนี้ถือว่าสถานะนั้นยังไม่สิ้นสุดลงนะครับก็เพราะว่าการแค่หยุดยิงนั้นไม่ถือว่าเป็นการสิ้นสุดสภาวะการขัดกันด้วยอาวุธครับการปฏิบัติที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับก็เรายังควบคุมตัวไว้ทั้งหมด18 นายนะครับนอกจากนี้ทางกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยก็ได้มีหนังสือแจ้งไปยังสำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ Office of High Commissioner for Human Rights นะครับ OHCHR นะครับประท้วงต่อข้อกล่าวหาของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของกัมพูชานะครับที่กล่าวหาว่าไทยเรานั้นละเมิดการปฏิบัติต่อผู้ถูกควบคุมตัวหรือเฉลยศึกต่างๆเหล่านี้นะครับ
นอกจากนี้นะครับเพื่อเป็นการแสดงความโปร่งใสนะครับและก็เผยแพร่ข้อเท็จจริงให้ประชาคมโลกทราบนะครับในสัปดาห์นี้เองฝ่ายไทยก็ได้เชิญผู้แทนจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือ International Committee of the Red Cross ICRC นะครับรวมถึงสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ OHCHR นั้นลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมทหารกัมพูชาที่ถูกควบคุมตัวด้วยครับประเด็นถัดมาครับก็เรื่องของตามที่ปรากฏในข่าวนะครับเรื่องของศพของทหารกัมพูชานะครับก็สังเกตได้ว่ารัฐบาลและกองทัพกัมพูชานั้นมีการเพิกเฉยแล้วก็มีการละเลยต่อการปฏิบัติต่อศพทหารของตนเองนะครับทั้งนี้เองประเทศไทยเนี่ยก็ขอเน้นย้ำว่าเรายึดในเรื่องของหลักมนุษยธรรมเสมอมาและแม้ว่าเราเป็นฝ่ายถูกกระทำนะครับก็ยังเคารพต่อชีวิตและศักดิ์ศรีของมนุษย์ไม่ว่าผู้นั้นจะสังกัดชาติใดครับโดยการปฏิบัติที่ผ่านมานะครับเราได้เล็งเห็นว่าการปฏิบัติต่อศพของทางฝ่ายกัมพูชานั้นได้มีการละเมิดหลักมนุษยชนมนุษยธรรมสากลขั้นพื้นฐานนะครับนั่นก็คือการทอดทิ้งร่างผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะทหารของตนเองไม่ใช่เพียงการขัดต่อหลักศีลธรรมแต่ยังเป็นการละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างชัดเจนด้วยนะครับอันนี้เราอ้างอิงต่อหลักฐานของอนุสัญญาเจนีวาฉบับที่1และ4ว่าด้วยการเก็บรักษาและเคารพร่างผู้เสียชีวิตจากการสู้รบครับประเด็นที่2ที่เราเห็นการปฏิบัติของทางฝ่ายกัมพูชาที่ละเมิดเพิกเฉยนะครับนั่นก็คือการละเมิดต่อเกียรติยศของกองทัพกัมพูชาเองนะครับนั่นคือการไม่ดำเนินการใดๆต่อร่างของทหารตนเองที่เสียชีวิตย่อมสะท้อนถึงการละเลยศักดิ์ศรีของความเป็นทหารของประเทศตนเองซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเศร้าน่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สามารถนะครับสร้างผลกระทบต่อขวัญและกำลังใจของทหารกัมพูชาที่ยังมีชีวิตอยู่และครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับอันนี้ก็ตามที่เราทราบกันในสื่อสังคมออนไลน์ทั้งหลายนะครับแล้วก็มีทางฝ่ายกัมพูชาครอบครัวของฝ่ายกัมพูชาก็ได้เรียกร้องแล้วก็ค้นหาตัวของญาติตัวเองนะครับที่สูญหายไปซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็จะสังเกตได้ว่าก็ยังเพิกเฉยต่อกรณีดังกล่าวด้วยอีกประเด็นหนึ่งนะครับต่อการจัดการศพเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของการขัดต่อหลักศาสนาวัฒนธรรมของกัมพูชาเองนะครับซึ่งเช่นเดียวกับประเทศไทยนั้นกัมพูชาก็เป็นประเทศพุทธนะครับการที่ไม่จัดการศพของทหารตนเองนั้นก็ถือเป็นการละเมิดหลักศาสนาและขนบธรรมเนียมอันศักดิ์สิทธิ์ของประเทศแต่ละฝ่ายด้วยนะครับประเด็นสุดท้ายอันนี้ก็สำคัญนะครับก็คือเรื่องของกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสุขลักษณะข้ามแดนครับการปล่อยศพไว้โดยไม่เก็บกู้อาจจะส่งผลต่อสุขลักษณะในพื้นที่และอาจจะกลายเป็นประเด็นความเดือดร้อนที่ลุกลามนะครับเป็นปัญหาข้ามพรมแดนด้วยอันนี้ก็ถือว่าการรักษาสุขอนามัยต่างๆนั้นนอกเหนือจากเรื่องของกลิ่นนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของความสกปรกนะครับแล้วก็อาจจะมีการโอกาสที่จะแพร่เชื้อโรคต่างๆได้ในพื้นที่ซึ่งเป็นอันตรายต่อประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากครับโดยเฉพาะผู้ปฏิบัติหน้าที่ในบริเวณชายแดนนั้นนะครับอันนี้ก็ขอวิงวอนแล้วก็ขอกล่าวไปยังทางฝ่ายกัมพูชาในเรื่องของการเคารพสิทธิหลักพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ของประชาชนชาวกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งทหารที่เสียสละสู้รบให้กับประเทศท่านนะครับก็แจ้งผ่านไปยังทางประเทศกัมพูชาในเรื่องนี้ด้วยครับประเด็นที่3ครับก็ในเรื่องของขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับในเรื่องของการงดผลิตหรือเผยแพร่ข่าวปลอมหรือเฟกนิวส์นะครับประเด็นต่างๆเหล่านี้นี่แน่นอนครับก็มีผลกระทบต่อความวิตกกังวลของประชาชนในพื้นที่ครับอย่างเช่นกรณีที่ผ่านมามีเฟกนิวส์ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายกำลังของทหารในพื้นที่นะครับทำให้เกิดความกังวลและก็ตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่ด้วยอันนี้ก็ขอวิงวอนนะครับว่าในเรื่องของการผลิตหรือการเผยแพร่ข่าวปลอมนั้นขอให้งดนะครับประเด็นที่4ครับในเรื่องของการบินโดรนครับจะสังเกตได้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีการตรวจพบการบินโดรนโดยผิดกฎหมายอย่างมากมายเลยทีเดียวซึ่งปัจจุบันนี้สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยครับได้ออกประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศตั้งแต่วันที่30 กรกฎาคมจนถึง15 สิงหาคมนะครับโดยผู้ฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษ
จำคุกไม่เกิน1 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับโดยขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องทหารผ่านศึกนะครับและนักศึกษาวิชาทหารทั่วประเทศนะครับอาศัยความรู้ความสามารถที่เราได้ร่ำเรียนมาในเรื่องของการเป็นทหารนะครับได้ช่วยกันตรวจสอบตรวจตรานะครับดูโดยเฉพาะในพื้นที่ของทัพภาคที่1ทัพภาคที่2นะครับสอดส่องดูว่ามีผู้ไม่ประสงค์ดีหรือประสงค์ร้ายในการดำเนินการพฤติกรรมดังกล่าวหรือไม่นะครับทั้งนี้หากมีการตรวจพบนะครับขอให้แจ้งไปที่ศูนย์ต่อต้านโดรนหรือศูนย์แจ้งเหตุใกล้พื้นที่ของท่านนะครับเช่นสถานีตำรวจท้องที่หน่วยทหารหรือหน่วยความมั่นคงที่รับผิดชอบในพื้นที่นั้นๆนะครับเพื่อช่วยดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางทหารผ่านศึกก็ดีหรือนักศึกษาวิชาทหารต่างๆนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับทุกท่านก็สามารถมีส่วนร่วมได้ครับเราร่วมกันเป็นทีมไทยแลนด์นะครับเพื่อดูแลความมั่นคงของชาติด้วยกันครับทั้งนี้ในมาตรการเชิงลุกเองนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็จะลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบการครอบครองโดรนทั่วประเทศนะครับโดยจะมีการตรวจสอบข้อมูลจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยนะครับในเรื่องของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตบินนะครับข้อมูลของผู้ขออนุญาตใช้ความถี่โดยตำรวจทุกสถานีครับจะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยตรวจสอบอากาศยานการปฏิบัติตามข้อกฎหมายอนุญาตนะครับและนอกจากนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังจะทำการประชาสัมพันธ์แล้วก็ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนและผู้ที่ใช้อากาศยานโดรนให้ยึดถือและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับทำความเข้าใจกับประชาชนให้ตระหนักในความสำคัญไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายตรงข้ามโดยได้ดำเนินการไปแล้วนะครับในบางพื้นที่แล้วก็พบว่ายังมีการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายและระเบียบอยู่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งได้ทำการตักเตือนแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับในการปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งต่อจากนี้ไปนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและเด็ดขาดครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อยากจะขอวิงวอนให้พี่น้องประชาชนช่วยเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลการใช้โดรนโดยผิดกฎหมายปัจจุบันนี้ไม่อนุญาตให้บินโดรนใดๆทั่วประเทศแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโดรนทางเชิงพาณิชย์ก็ดีหรือเชิงเกษตรก็ดีอีกประเด็นหนึ่งครับประเด็นสุดท้ายครับของฝ่ายความมั่นคงครับเรื่องของกำหนดการ GBC ที่กำหนดเกิดขึ้นในช่วงเวลา 4-7 สิงหาคมนี้นะครับก็อยากจะขอเน้นย้ำว่าในช่วงเวลาวันที่ 4-6 สิงหาคมก็ยังเป็นการประชุมของฝ่ายเลขานุการร่วมนะครับของฝ่ายไทยและกัมพูชาไม่มีประเทศอื่นๆเข้ามาร่วมนะครับมีแค่ไทยและกัมพูชาร่วมในการประชุมฝ่ายเลขานุการครับจากนั้นในวันที่ 7 สิงหาคมครับก็จะเป็นการประชุมหลักหรือเป็นการประชุม General Border Committee นะครับซึ่งความหมายก็คือคณะกรรมการทั่วไปนะครับคณะกรรมการชายแดนทั่วไปนั่นเองนะครับโดยองค์ประกอบของคณะกรรมการประชุมหลักในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับก็จะประกอบด้วยเจ้ากรมกิจการชายแดนทหารครับผู้แทนกระทรวงการต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรมภูมิภาคที่ดูแลชายแดนไทยกัมพูชานะครับรวมไปถึงกรมสนธิสัญญาที่จะดูแลในเรื่องของตัวบทกฎหมายนอกจากนี้ก็จะมีผู้แทนของกระทรวงมหาดไทยผู้แทนสำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติผู้แทนกระทรวงกลาโหมครับก็จะเป็นสำนักนโยบายและแผนกระทรวงกลาโหมรวมถึงกรมพระธรรมนูญด้วยนะครับก็จะเข้าร่วมคณะในการประชุมนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของผู้แทนของกองทัพครับได้แก่กองบัญชาการกองทัพไทยกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับแล้วก็ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกและทหารอากาศประจำกรุงพนมเปญนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารของไทยประจำกรุงพนมเปญนี่คือองค์ประกอบของคณะฝ่ายไทยครับที่จะเข้าร่วมการประชุม GBC ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ 7 สิงหาคมนี้นะครับผู้สังเกตการเน้นย้ำนะครับผู้สังเกตการที่มีคำถามจากพี่น้องประชาชนเยอะเลยทีเดียวว่าผู้สังเกตการนั้นจะเข้าร่วมในเวทีไหนได้บ้างผู้สังเกตการซึ่งในโอกาสนี้ก็จะมีมาเลเซียสหรัฐและจีนนะครับก็จะเข้าร่วมเฉพาะในการประชุมหลักในวันที่ 7 สิงหาคมครับอันนี้ก็ขออนุญาตยืนยันตามนี้ครับต่อไปก็จะให้ทางโฆษกฝ่ายต่างประเทศได้พูดถึงในเรื่องของประเด็นต่างประเทศครับเรียนเชิญครับค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสำหรับประเด็นด้านการต่างประเทศนะคะที่ได้มีการหารือกันวันนี้ในที่ประชุมสบทกนะคะมี2เรื่องเด่นๆที่จะนำเรียนให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนรับทราบนะคะสำหรับเรื่องแรกนะคะเกี่ยวกับการดำเนินการของกระทรวงการต่างประเทศผ่านสถานเอกอัครราชทูตและสถานกงสุลใหญ่เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับสถานการณ์ไทยกัมพูชาต่อประชาคมโลกนะคะตลอดช่วงเวลาหลายวันที่ผ่านมาท่านเอกอัครราชทูตและกงสุลใหญ่ของไทยทั่วโลกรวมทั้งผู้บริหารระดับสูงยังคงใช้โอกาสต่างๆที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงและจุดยืนของไทยผ่านช่องทางการทูตและเวทีระหว่างประเทศที่สำคัญต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะเช่นการชี้แจงของท่านอธิบดีกรมยุโรปนะคะในการประชุมเฮลซิงกิบวก50ภายใต้กรอบขององค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปนะคะที่เรียกกันว่า OSCE สำหรับผู้บริหารระดับสูงและท่านทูตของไทยท่านอื่นๆนะคะก็ได้เข้าพบกับบุคคลระดับสูงของประเทศเจ้าบ้านและให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อให้ข้อมูลและตอบข้อสงสัยต่างๆของมิตรประเทศเกี่ยวกับสถานการณ์ตอกย้ำท่าทีของไทยที่ยึดมั่นในการแก้ไขปัญหาอย่างสันตินะคะและการดำเนินการที่มีความโปร่งใสและเน้นให้ข้อเท็จจริงโดยไม่บิดเบือนจากรายงานของท่านทูตไทยทั้งหลายนะคะที่ผ่านมาทราบว่าการดำเนินการของฝ่ายไทยในลักษณะนี้ได้รับการตอบรับด้วยดีนะคะจากมิตรประเทศต่างๆที่ได้แสดงความเห็นใจและสนับสนุนแนวทางการดำเนินการของฝ่ายไทยเรื่องที่2นะคะเกี่ยวกับการจัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและการเข้าร่วมกิจกรรมเสวนาที่ FCCT เพื่อเป็นการให้ข้อเท็จจริงแก่ประชาคมโลกอย่างต่อเนื่องและเป็นวงกว้างนะคะเมื่อเช้าของวันนี้ 10:30 นาทีนะคะกระทรวงการต่างประเทศได้จัดการบรรยายสรุปแก่คณะทูตและองค์การระหว่างประเทศอีกครั้งเกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งมีผู้เข้าร่วมกว่า121คนนะคะจาก74 ประเทศนะคะ1องค์กรและอีก16องค์การระหว่างประเทศหลักๆนะคะเพื่อรายงานถึงผลการลงพื้นที่ของคณะทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารต่างประเทศนะคะและสื่อมวลชนทั้งไทยและต่างประเทศเมื่อวันศุกร์ที่1 สิงหาคมที่ผ่านมารวมทั้งให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันและพัฒนาการล่าสุดการบรรยายสรุปจัดขึ้นเป็นครั้งที่3นะคะนับตั้งแต่เกิดสถานการณ์และเป็นโอกาสที่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงหลายประเด็นที่ฝ่ายกัมพูชาสร้างข่าวปลอมขึ้นมานะคะโดยวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเป็นผู้นำการบรรยายเองนะคะสรุปนอกจากการแถลงข่าวที่นี้แล้วนะคะท่านสามารถติดตามผลการบรรยายสรุปตามที่ท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจะมีแจ้งให้สื่อมวลชนรับทราบต่อไปจากการบรรยายสรุปแก่คณะทูตนะคะสามารถติดตามได้ในหน้า Facebook ของกระทรวงการต่างประเทศต่อไปค่ะโทษค่ะนอกจากนี้สำหรับวันนี้นะคะตอนเวลา 18 นาฬิกาดิฉันกับท่านโฆษกสปทกฝ่ายความมั่นคงนะคะก็จะไปร่วมเสวนาใน Panel Discussion ที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทยนะคะ FCCT ในหัวข้อการรายงานข่าวและแนวทางการสื่อสารสาธารณะเกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งเปิดให้สื่อทั้งไทยและต่างประเทศนะคะรวมถึงสาธารณชนร่วมรับฟังได้ด้วยนะคะโดยงานนี้จะเป็นอีกช่องทางสำคัญที่จะได้พูดคุยถึงแนวทางการทำงานของเราในเรื่องนี้นะคะและแสดงถึงความพร้อมของพวกเราที่จะแลกเปลี่ยนรับฟังความเห็นและมีปฏิสัมพันธ์กับสื่อมวลชนอย่างเปิดเผยและสร้างสรรค์เกี่ยวกับประเด็นสำคัญต่างๆเช่นสงครามข้อมูลข่าวสารนะคะและแนวทางบริหารสถานการณ์ร่วมกันสุดท้ายนี้นะคะขอส่งกำลังใจให้คณะผู้แทนไทยที่กำลังประชุมกรอบ GBC ที่ประเทศมาเลเซียนะคะซึ่งเป็นอีกก้าวสำคัญของการกลับสู่โต๊ะเจรจากับฝ่ายกัมพูชานะคะบนพื้นฐานของความสุจริตใจเพื่อลดความตึงเครียดและแก้ไขปัญหา
ระหว่างการอย่างสันติวิธีค่ะขอบคุณค่ะ